วัสดีตอนนี้ฉันกดอัดแล้วนะตะกี้ฉันลืมกดอัดนะวันนี้ฉันอยู่ในแฟชั่นแลบแฟชั่นแลบนะนี่ไงนี่เพื่อนของฉันก็ชื่อฝนนะแล้วก็คือมิ้นท์น่ะมิ้นท์ตัวเล็กมากเลยดูตัวฉันสิใหญ่เบิ้มนะบ้าจริงฉันอยู่ที่ไหนนี่เมืองคนแคะเหรอบ้าจริงทุกคนตัวเล็กไปหมดเลยหรือฉันเป็นยักษ์น่ะตอนนี้นะนี่คือสภาพในห้องนะจะเรียกว่าแฟชั่นแลบได้หรือเปล่าก็ไม่รู้จักเสียทุกตัวเลยอ่ะบ้าจริงดูสิไม่มีได้ด้วยซ้ำน่ะอะไรดิที่ไหนน่ะนี่น่ะเหรอฉันเรียนตึกวิปนะเรียนเสร็จก็เที่ยวเลยนะบ้าจริงเธอคือดูเครื่องโอเวอร์ล็อกเครื่องนี้สิมันล็อกล้างมากี่ปีแล้วนะบอกฉันสินี่ได้หรือใยแมงมุมนะนี่มันหยักใยนี่หรือว่าต้นไทรมาเกิดอะไรแถวนี้นี่ดูจักรพวกนี้ก็ไม่ได้ใช้งานได้ตรงไหนเลยนะถ้าใครใจบุญก็บริจาคหน่อยเถอะนี่ดูสิเครื่องที่ใช้ได้ก็มี3เครื่องนี่เครื่องโอเวอร์ล็อกนะมีห้องนึงน่ะก็ไม่ได้มีประโยชน์ขึ้นหรอกแต่ฉันจะพาไปดูนะนี่ไงเสียทุกตัวเลยใช้ได้อยู่ไม่กี่ตัวเองบ้าจริงครูของฉันบอกนะว่าต้องซ่อมทุกวันเลยอ่ะเรามาสัมภาษณ์รุ่นพี่กันดีกว่าคุณฝนคะคุณคิดยังไงคะกับการที่จักรมันห่วยแตกได้ขนาดนี้เนี่ยดิฉันก็ทำใจแล้วก็ซื้อเองมาแล้วนะคะแต่ว่ามันก็เฮี้ยพอกันเลยอะค่ะนี่คือเสียงไม่รู้จะทำยังไงค่ะนี่คือเสียงตอบรับของเด็กเก่านะคะแล้วคุณเด็กใหม่อะไรคะพังนะอย่าลืมอะไรนะคะเมื่อก่อนซ่วมมันก็พังนะอย่าลืมอีนี่ทำส้วมตันค่ะอีนี่ทำส้วมตันไม่ได้ทำตันค่ะน้ำมันล้นออกมาเลยให้ฉันเรียกอยู่ในเรือให้แทนิคต้นกำลังจมเลยนะคุณรู้สึกยังไงเนี่ยคุณได้เป็นรถแล้วจะวิ่งหนีน้ำออกมาแล้วไหนแจ็คโดซ่าเลยมีแต่น้ำแข็งฟันเคี้ยวน่ะบ้าจริงแล้วคุณมิ้นเลยค่ะคุณมิ้นแหละคุณรู้สึกยังไงกับจักรที่พังแล้วพังอีกก็คงต้องทำใจกันต่อไปอะนะนี่ดูที่รีดซะก่อนวินเทจขนาดไหนดูวินเทจมากนี่เธอเขาที่จงใจนี่มันเป็นสไตล์เนี่ยทุกอย่างจะต้องคิดวินเทจนะทุกอย่างต้องวินเทจคือจริงๆก็ซื้อมาเป็นเทรนด์น่ะจริงๆก็ซื้อมาใหม่ๆนะแล้วก็สนิมมาป้ายให้มันดูวินเทจนะนี่แล้วเครื่องนี้เป็นยังไงล่ะที่ลองรีดก็ดูวินเทจเนี่ยใช่ไหมมันเป็นของโบราณน่ะมันเป็นคอลเลกชันเรามาดูคอลเลกชันของฝนกันดีกว่าแล้วงานแฟชั่นโชว์อย่าลืมมาดูกันล่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่เท่าไหร่นะวันที่9ใช่ไหมวันที่9นะกี่โมงเลย5:30นะ5:30นะอย่าลืมมาดูกันล่ะส่วนมิ้นเป็นขี้ข้าของฝนนะงานนี้ฉันเป็นขี้ข้าของน้ำแข็งไงเมื่อเช้าฉันก็รีดผ้าไปแล้วน่ะบ้าจริงไม่รู้จะทำเสื้อยาวไปไหนอ่ะ2-3 เมตรบ้าหรือเปล่าใครจะใส่ได้น่ะทุกคนขาสั้นนะที่นี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาโชว์คอลเลคชันของฝนกันดีกว่านะนี่ขี้ข้าหยิบสิบ้าจริงฉันจะช่วยเธอเองนะไม่ใช่ก็ขี้ข้าเหมือนกันน่ะนี่ไงล่ะนี่คือชุดอะไรเนี่ยธีมคืออะไรนะบอกมาสิธีมพังไงธีมพังน่ะวิกตอเรียไหนเธอโชว์ชุดนี้สิเนี้ยมากๆเลยเธอตัดเองหรือเปล่านะถ้าดีไซน์มันใช่ไหมฉันรู้นะไม่ใช่นะเขาแค่ดีไซน์มันเนี่ยนั่งซักมันคือจะสีตกหมดเลยดูสินี่คือเสียงเรียกร้องจากเด็กเรียนแฟชั่นอ๋อตายแล้วคุณน้องค่ะมือหยาบเลยค่ะคุณน้องบ้าจริงนี่เธอทำอะไรนะเธอเล่นเงาอยู่เหรอเธอทำเรื่องเงาไหนเธอโชว์ชุดอื่นสิอันนั้นฉันยังไม่ได้รีดเลยไม่ได้รีดเลยนะที่เธอรีดกี่ชุดแล้วนี่เธอเอามากี่ชุดกันเนี่ยฉันลืมแล้วฉันไม่ได้นอนเขาไม่ได้นอนเขาเลิกสติไม่ดีแล้วแล้วขอตัวกันแล้วกันนะบายทำไมไม่หยุดวะทำไมไม่หยุด